โอเคอ่ะ พี่ชอบกินอันนั้นเด็ก อีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึง ไม่เอา Hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too hello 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 how are you I'm fine I'm fine I hope that you are too อีกหนึ่งรอบ one more time ยกมือสูง Hello Hello I'm fine I hope that you are too นั่งลง Good afternoon everyone again. Okay, today I have many animal for you. วันนี้ teacher มีสัตว์ต่างๆนะครับ น้อง ให้นักเรียนดู วาง The first animal, what is called? ว่า What is ไม่ได้ it? ยิน ปกป้อง what is it? ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือ สัตว์ตัวนี้คืออะไรครับ Lion นักเรียนออกเสียงพ ไม่ ร้อ ได้ ม ยิน กั หรอก น มาเอาออกวางไว้นั่ง Lion เริ่ม นักเรียนพูดพร้อมกัน one two three Lion โอเค Lion สิงโตใช่ไหมครับ Lion สิงโต เริ่ม สิงโตกำลังยิ้มให้นักเรียนอยู่ สิงโตกำลังยิ้มให้นักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับ น้องโอโซน good afternoon โอเค ตัวต่อไปครับ what is called ดูก่อนเนี่ยดู what is called หมาป่าดู Wolf นี่เนี่ยดู หมาป่า Wolf นักเรียนออกเสียงพร้อมกัน Wolf ไม่เอาไม่เกี่ยวไม่ทำ โอ ไม่ เค ทำเริ่ม Wolf หมา น้อง นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปเลย what is called what is called Giraffe โอเค good job Giraffe โอเค Giraffe ออกเสียงตามทีเชอร์นะครับ Giraffe โอเค everyone is good ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป what is called ตัวนี้คือ deer คือกวางใช่ไหมครับdeer โอโซนไปไหนแล้วลูก โอโซนไปไหนเอ่ยตัวต่อไป the next picture what is called ตัวนี้ในภาษาไทยเราเรียกว่า rat นะค พ่อ รับ จะเพี้ยน ในภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า rhinoceros นักเรียนออกเสียงตามทีเชอร์นะครับ rhinoceros โอเค rhinoceros โอเค everyone is good ตัวต่อไป what is it elephant โอเค good job elephant ไอ้แล้วแต่เนี่ยดูช้าง ออกเสียงตาม elephant โอเค elephant คือช้าง it's a big elephant I like this animal and the next one what is it what is called bear okay good job bear ออกเสียงพร้อมกัน bear เริ่ม bear คือหมีนั่นเอง แบนี้เนี่ย and the next one what is it what is called น้องดูดีๆพ่อเพี้ยนะเนี่ยดูไทเกอร์ this is a tiger นักเรียนสามารถออกเสียงตามเป็นชื่อนะครับ tiger tiger คือเสือนั่นเอง
ไม่ตั้งใจถูกต้อง อ่ะตัวต่อไป what is called what is called เช่นดา panda panda นักเรียนออกเสียงพร้อมกัน panda แพนด้า โอเค panda แปลว่า พูด หมีแพนด้านะครับหมีแพนด้ามีขอบตาสี อุ้ย สีอะไรครับ มีขอบตาสีอะไร นี่หันมามองอ่ะ แพนด้ามีขอบตาสีดำ what is color what is color ว่าเสนอ black is black okay the next one what is it ที่โต what is it hippo โอเค ในภาษาอังกฤษเรียกว่า hippopotamus ที่โตเป็นว่า โอเค ออกเสียงตามที่เชื่อ hippopotamus ฟังที่เชอร์พูดตามฟังที่เชอร์แล้วพูดตาม one two three hippopotamus เอ็ม ozone ออกเสียงตามที่เชื่อนะhippopotamus ตัวต่อไป what is it มังกีนิ่ง มังกีใช่ไหมครับมังกีโอเค and what is it ข้อกระดาษกันนะใคร crocodile โอเค เดี๋ยวทีเชอร์จะพานักเรียนไปดูสัตว์ต่างๆนะครับตายเหรอ ชักเมื่อก่อน lion โตไอออนโอ้ยใช่ใช่นั่นelephant นักเรียนออกเสียงตามนะครับ ออกเสียงตาม elephant โอเค อันนี้ เดินชานายยีน่า giraffe giraffe นี่เราเงาดำแล้วก็ตอบชื่อภาษาอังกฤษนี่อะไร ส่องไฟหน่อยนึงมังกี is monkey monkey I like this animal กระดาษตัวนี้ what is called crocodile crocodile อะไร โอ เพื่อน เค crocodile นักเรียนออกเสียงตาม what is ไม่ it ได้ a gorilla a gorilla okay แต่ว่า gorilla นี่อะไร ส่องไฟดูหน่อยจำไม่ได้ what is it a zebra ที่บา zebra zebra ม้าลาย zebra เนี่ย ส่องไฟดูหน่อยจ้ะ a tiger เสือ tiger okay เนี่ย ไฟดูหน่อย what is it a rhinoceros ได้เล rhino ยตัวมา รัส คนโซนัส okay บอบี้โบโบ rhinoceros นี่ เปิดไฟดูหน่อยจำไม่ได้เฮ้ย okay เสียง a bear แด bear น is so big bear เปิดไฟดูหน่อยจำไม่ได้ what is it หน่อย wolf wolf I love wolf เล่ wolf นแดดดื้อ yes lion ทอน elephant และเฟน giraffe monkey crocodile gorilla zebra tiger rhinoceros bear, wolf ยาว that's our friend
อันยะจีจ้า Yes I do โอเคนักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ต่างๆ What is ไปดู called นอนคุณไปดูด้วยค่ะ cow ข่า cow วอ่ะเอ้าทำไมไม่ยอมไม่พอ Yes แม่ อ๋อเรียนหนังสือเยอะๆนี่อะไรอีกดูสิ คุณไปดูหน่อยครับ horse มา horse ค่ะ the horse is running very fast ม้าวิ่งเร็วที่สุดเลย จ้า อะไร is a sheep sheep คืออะไรครับ แกะใช่ไหมครับsheep คือแกะนั่นเอง ตั้งใจเรียนนี่ตัวอะไรนี่ดูอะไร hen is a hen โอเคถ้าไม่เรียน hen ตัวต่อไป what is it ไปดูหน่อย is a rabbit ไม่ดีกระต่าย rabbit ไม่ชอบกิน I love rabbit rabbit แม่บีไหนบี what is it look at this น้อง everyone จะ look มา at this ย่า it's aน้องยังไม่ donkey ได้ it's a ดอง donkey คี โอเค donkey คืออะไรครับ ดองคีน้องยังไม่ย่า donkey คือลาในภาษาไทยเราเรียกลานั่นเอง donkey donkey นี่อะไรเนี่ย น้องจะไป is เนอะ a goat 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 คือแพะนั่นเอง goat what is it a น้อง dog จะไม่เนอะ dog น้องจะไม่เนอะ dog is a human best friend น้องจะไม่เนอะ is a dog ได้ dog น้องจะไม่เนอะ dog เค้กเนี่ย is a cat cat น้องจะไม่ why เน am อะ I so many animals cow horse sheep ไม่ให้รางวัลแล้ว hen rabbit แม่บี donkey goat โชว์เดินออกเลยนะ duck cat เค้กเหนียว okay อุ้ย welcome back home see you around เขาส่องมา วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ต่างๆ อยู่ใต้น้ำกันนะครับ สัตว์ต่างๆใต้น้ Okay let's go ไปเกิน what is called ำนี่อะไรเนี่ย seal seal นักเรียนออกเสียงพร้อมกัน คน seal ที่ขับไฟฉาย seal คือแมวน้ำใช่ไหมครับ seal แมวน้ำ ไอจบหรือยัง โอเค seal ใกล้จบแล้วครับ what is it what is it is a ปลา dolphin ฉลาม dolphin คืออะไร ดอก ครับ ไม่ใช่ปลาฉลามนะครับ นี่คือปลาโลมาปลาโลมาภาษาอังกฤษเรียกว่า dolphin dolphin นักเรียนออกเสียงพร้อม teacher dolphin ดอกสี โอเค good job good boy ตัวต่อไป จบแล้ว dolphin
intelligent แม่ นี่ไง ตัวนี้คือ is a shark shark คือปลาอะไรครับ เบบี้ชอบกิน baby shark baby shark นะครับตัวนี้คือ shark ปลาอะไรครับ ปลาอะไร ปลาฉลามใช่ไหมครับshark shark is dangerous animal shark คือปลาฉลามที่อันตราย what is called พี่เธอ is เต่า a turtle คืออะไรครับ turtle คือเต่านะครับ เต่ามีอายุที่ยาวใช่ไหมครับ turtle พี่เธอเต่าอย่า โอเค จริงให้อยู่ในห้องคนเดียว is a whale what is called ปลาวาฬปลาวาฬในภาษาอังกฤษเรียกว่า whale นักเรียนออกเสียงตามทีเชอร์นะครับ whale โอเค good job แมว whale ตัวสุดท้าย ปลา is a clownfish is a clownfish clownfish คืออะไรครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรครับ ลุกขึ้นมาดูก่อน ปลาอะไรครับ ปลาการ์ตูนใช่ไหมครับ ปลาการ์ตูน clownfish ขึ้นมาดูก่อน clownfish okay it's time it's time we have to go and you have to learn another subject นักเรียนจะต้องได้ไปเรียนวิชาใหม่แล้วนะครับ it's time up we have to say goodbye to teacher 1 2 3 thank you teacher goodbye one more time okay everyone say goodbye to teacher thank you teacher goodbye okay bye bye okay